มันจะหมดแล้วอะแป๊บหนึ่งนะ อร่อยมาก กากหมูเสียงมอเตอร์ไซค์ร้านอยู่ตรงถนนทุกคน น้ำสดชื่นเสียงหลุดอร่อยมากอร่อยอร่อยมากจะมาครับ อร่อยมาก